เช้านี้ใน IG ของแม่ชมนะคะได้เผยภาพอันน่ารักที่สุดเลยนะก็คือแม่ชมนะคะได้พาเด็กๆนะคะพี่สายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลค่ะไปใส่บาตรตอนเช้าค่ะก็เนื่องจากเป็นวันเกิดของแม่ชมเองนะคะทุกคนค่ะซึ่งวันเกิดของแม่ชมเนี่ยก็จะตรงกับวันที่ 28 มิถุนายนค่ะซึ่งภาพกิจกรรมการใส่บาตรในตอนเช้าของแม่ชมที่สายฟ้าพายุเนี่ยเราก็จะเห็นกันบ่อยๆนะคะในช่วงเทศกาลต่างๆอย่างเช่นวันเกิดพี่สายฟ้าพายุนะคะแม้แต่ในวันเกิดของน้องแอบิเกลเองที่ล่าสุดผ่านมานะคะถ้าใครติดตามแม่ชมนะคะก็จะเห็นว่าน้องแอบิเกลของเราก็ไปใส่บาตรในวันเกิดด้วยนะถ้ายังไงเดี๋ยวจะนำภาพน่ารักนั้นมาฝากด้วยนะทุกคนนะเก่งค่ะสาธุค่ะใช่ค่ะสาธุน้องเกลอยู่ที่บอกน้องเกลแล้วและก่อนหน้านี้ในช่วงของการอัดรายการสามแซ่บนะคะก็มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับแม่ชมด้วยนะเดี๋ยวเราไปเก็บรวบรวมภาพความประทับใจมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะใครนะคะที่อยากอวยพรแม่ชมของเราอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาอวยพรกันด้วยนะสบายมากพี่แอฟโอ้สิเอจูยูพี่เล่าพี่เล่าเลยพี่เล่าขอบคุณมากนะคะลานะคะลานะคะใครอยากเป่าใครอยากเป่าโอเคพอหนึ่งลูกนะครับพอหนึ่งลูกนะครับนายทำยังไม่ได้เป่าเลยเก่งไม่ได้กินเลยค่ะเก่งมาที่บ้านเก่งเนี่ยระวังจ้าโอ้ยลูกกันละรีบไปเข้ามาเลยต่อไปเกมร้องก็เรียกว่าน่ารักแบบสุดๆไปเลยนะคะโดยเฉพาะสาวน้อยโบใหญ่ของเราค่ะแต่ยังไม่หมดนะทุกคนเราต้องรอดูด้วยนะว่าพ่อน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแม่ชมหรือเปล่านะทุกคนยังไงก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะเหมือนว่าเหมือนพี่จีไหมเหมือนไหมเหมือนอะไรเหมือนLMG มากพี่ถ่ายได้เร็วพี่